คำถามที่เราต้องลงทะเบียนก่อนเข้างานผมยกตัวอย่างคำถามให้ฟังสัก 2-3 อันเขียนรัฐธรรมนูญใหม่แต่ยกเว้นหมวด1หมวด2เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนิรโทษกรรมคดีการเมืองยกเว้นคดีมาตรา112เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแก้ไขมาตรา112ท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคำถามพวกนี้ถามทำไมครับคือมาตรา112ในประมวลกฎหมายอาญานะครับผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัฐทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3ปีถึง15ปีคำถามพวกนี้มันเข้าข่ายไหมครับทำไมต้องถามเพราะในเมื่ออันนี้มันเป็นข้อห้ามเกี่ยวข้องกับการแนะนำตัวแล้วคุณกำลังถามคำถามนี้เพื่อให้คนที่กรอกจะเข้าไปใน300คนเปิดพื้นที่ฮะท่านสงสัยอะไรยังไงแล้วทำไมท่านถึงสงสัยแบบนั้นผมขออนุญาตนะครับผมสงสัยอยู่ประมาณ5ประเด็นครับมาคือผมเอาง่ายๆครับคือวันที่จะเลือกตั้งคือวันที่26มิถุนายน2567ก่อนวันการเลือกตั้ง1วันคือ25มิถุนายน2567ครับมีเขาเรียกว่าคณะหนึ่งเขาเรียกว่าสวประชาชนครับไปร่วมกับไอรอนะครับนี่คือผมข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือพิมพ์เดนิวนะฮะซึ่งก็อ้างอิงว่าเนี่ยไปร่วมกันจัดงานเพื่อจะทำหน้าที่ในการพบปะประชาชนพบปะแลกเปลี่ยนแนะนำตัวกันเขาพูดอย่างนี้ในหัวข้อข่าวในข่าวนะครับแล้วก็มีคลิปมีภาพทุกอย่างเลยเขารวมตัวกันประมาณ300คนเขาว่าอย่างนั้นข้อเท็จจริงเป็นยังไงนี่ผมก็ไม่ทราบแต่ว่าประเด็นหลักๆก็คือประเด็นแรกที่ผมตั้งเป็นข้อสังเกตแล้วกันก็อยากจะให้ทางไอรอเนี่ยที่เป็นผู้จัดงานเนี่ยได้มาชี้แจงกันนิดนึงเพราะก่อนที่จะเข้างานเนี่ยมันต้องมีการลงทะเบียนครับลงทะเบียนลงทะเบียนเนี่ยนะครับซึ่งผมก็อ้างอิงจากในเว็บไซต์ไอรอเลยซึ่งไม่รู้ว่าลบไปหรือยังนะครับตอนนั้นผมก็แค่แคปมาได้ว่าเขาเรียกว่ารวมจุดยืนว่าที่สว2567ใครตอบอะไรบ้างในซีเนต67บ้างมันเป็นคำถามที่เราต้องลงทะเบียนก่อนที่จะเข้างานต้องลงทะเบียนแล้วจะมีคำถามแล้วต้องตอบคำถามเนี่ยฮะใช่ครับผมยกตัวอย่างคำถามให้ฟังสัก 2-3 อันนะครับเช่นคำถามว่าท่านเขียนรัฐธรรมนูญใหม่แต่ยกเว้นหมวด1หมวด2เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคำถามที่1นะฮะอย่างสมมติมันมีหลายคำถามนะแต่ผมยกตัวอย่างไปสัก2 อันแล้วก็นิรโทษกรรมคดีการเมืองยกเว้นคดีมาตรา112ท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับอันที่3แก้ไขมาตรา112ท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคำถามพวกนี้ถามทำไมครับเพราะอะไรครับผมกำลังจะบอกอะไรครับท่านสังเกตว่าไงผมไปตั้งข้อสังเกตอันนี้เป็นไม่เหมือนกับที่เมื่อวานผมไปออกรายการที่วราวิทย์นะครับผมไปเปิดดูข้อบังคับระเบียบของกกต.ว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกวุฒิสภาเหตุผลที่ผมเปิดเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าเพราะรายการนี้แหละเพราะอาจารย์จ้าเองท่านบอกว่ามันมีพรบตัวนี้ผมก็เลยไปเปิดดูครับข้อ10เนี่ยนะครับในหมวดของข้อห้ามในการแนะนำตัวครับเขาบอกว่าข้อห้ามคือห้ามผู้สมัครหรือผู้ช่วยเหลือผู้สมัครนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการแนะนำตัวอ้าวแล้วคำถามที่ผมอ่านไปเมื่อกี้เนี่ยมาตรา112เนี่ยผมขออนุญาตอ่านในนิดนึงนะครับคือมาตรา112อยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะครับเดี๋ยวต้องบอกประชาชนให้มันชัดๆว่าไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญนะฮะผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัฐทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3ปีถึง15ปีครับคำถามพวกนี้มันเข้าข่ายไหมครับเราเข้าข่ายไหมต้องถามก่อนเพราะว่าการแก้หมวดทำไมต้องถามเพราะในเมื่ออันนี้มันเป็นข้อห้ามในการเกี่ยวข้องกับการแนะนำตัวแล้วนี่มันคุณกำลังถามคำถามนี้เพื่อให้คนที่กรอกจะเข้าไปใน300คนท่านกำลังจะบอกผมแค่ว่าสุ่มเสี่ยงแล้วเพราะว่ามันมีในพรบว่าด้วยอันนี้เขาเรียกว่าระเบียบกกตว่าห้ามเขาบอกว่าห้ามนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการแนะนำตัวแล้วท่านกำลังจะบอกว่าโอเคนี่คือข้อห้ามของกกตถูกต้องไหมครับแต่เผอิญวันที่25มิถุนายนก่อนจะเข้าเนี่ยเขาต้องตอบอันนี้ต้องตอบคำถามจะต้องตอบคำถามก่อนเข้าไปในห้องถูกต้องครับใช่ไหมครับซึ่งจะมีคำถามซึ่งบางคำถามเนี่ยท่านสวกำลังจะบอกว่าเฮ้ยเข้าข่ายข้อห้ามของกฎของกกตหรือเปล่าผมแค่สงสัยนะอันนี้แฟร์อันนี้แฟร์ถ้าจะตั้งข้อคำถามแบบนี้แฟร์แต่ถามว่าอันนี้ดุลพินิจของกกตนะถูกผมตอบไม่ได้นะเราก็ตอบไม่ได้อาจารย์ก็ตามหลักการรัฐศาสตร์แล้วกันนะครับแล้วทุกคนมีมุมมองมีความคิดแต่ตามหลักการรัฐศาสตร์ก็คือสถาบันกฎหมายแยกออกจากกัน112เป็นกฎหมายอันหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการหมิ่นสถาบันแต่กฎหมายไม่ใช่สถาบันและเนื่องมันเป็นกฎหมายนั้นทั้งสสและสวมีหน้าที่นิติบัญญัติที่กฎหมาย112จะแก้หรือไม่แก้จะอะไรก็แล้วแต่นั้นมันก็เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของสสและสวเพราะฉะนั้นถ้าจะมีการถามว่าคุณคิดยังไงกับกฎหมายอันนี้สำหรับคนที่จะเป็นสสหรือสวมันก็อยู่ใน
วงกลม ในกรอบ ของกรอบของนิติบัญญัติความรับผิดชอบหน้าที่ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับสถาบัน ผมว่าเอาสถาบัน ท่านเอา อย่าเอามายุ่งอย่าเอามายุ่งดีกว่า ครับ อย่าเอาลงมาดีกว่านะฮะปล่อยสถาบันไว้อยู่ข้างบน อ่ะ เป็นที่เคารพรัก โอเค ของประชาชนอย่าเอามายุ่งดีกว่ากฎหมายก็คือกฎหมายเถียงกันเรื่องกฎหมายได้ เอางั้นผม อันนี้เข้าใจ งั้นผมพูดในฐานะผมเป็นทนายความและเป็น โอเค จบนิติศาสตร์รามคำแหง โอเค ก็ทุกอย่างนิติศาสตร์เนี่ยเราต้องตีตามตัวบท ครับ เกี่ยวข้องกับการแนะนำตัว ผมก็ไม่รู้ว่ากกตจะคิดเห็นอย่างไร ก็อยากจะให้กกตเป็นผู้ตัดสิน ผมไม่ก้าวล่วงที่จะไปตัดสิน ก็ผมก็อยากจะโยนประเด็นนี้ไปให้กกตพิจารณานิดนึงครับ นั่นคือประเด็นนะฮะ นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่หนึ่ง นะฮะประเด็น อัน ที่ นี้ถามว่าแฟร์ๆนะฮะอันนี้ แฟร์ๆนะ โอเครับฟัง แฟร์ๆครับ ได้ดีครับ ครับ ดีค ผมครั รับบ ต่อเลยครับ ประเด็นที่2เนี่ยนะครับก็คือประเด็นที่ว่าในวันที่25เนี่ยหลังจากที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเขามีการแจกวิสแบนครับผมก็เลยไปซื้อมาจากใน Lazada Shopee อะไรพวกเนี้ยนะฮะนี่ฮะวิสแบนนะครับสีเขียว สีขาว สีฟ้า ทำไมต้องซื้อ3สีนี้ เพราะว่าในวันนั้นเนี่ยเขามีแจก3สีนี้ อืม คราวนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าทำไมต้องแจกทำไมต้องมีการแบ่งแยกวิสแบนเป็น3สีนี้ อืม 3สีนี้มีผลยังไงกับการที่จะไปเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือเปล่า นี่คือตั้งข้อสังเกตนะครับ เพราะอะไรครับ ตามภาพนี้ใช่ไหมฮะ ในตามภาพ ผู้ นี้ มีสิทธิ์เข้าร่วมงานกรุณาแสดงสัญลักษณ์ นี่สัญลักษณ์ สีเขียว สีฟ้ากับสีขาว ใช่ครับ เพราะว่าทางไอรอเนี่ยกับสวประชาชนเขาบอกว่าเป็นการพบปะทำความเข้าใจครับ แล้วระบุเป็นการนัดหมายเพื่อพบปะแนะนำตัวแลกเปลี่ยนและทำความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการเลือกตั้ง ผมก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะทำไมต้องมีแบบนี้ เพราะปกติการที่จะแบ่งสีแบบเนี้ยพี่ทินก็น่าจะรู้ถ้าเป็นงานคอนเสิร์ตอะครับ VIP นั่งหน้าสีหนึ่ง อืม นั่งตรงกลางจ่ายน้อยหน่อยสีหนึ่ง อืม นั่งท้ายๆหลังห้องอีกสีหนึ่ง เป็นการจำแนก เป็นการจำแนก แยกออกมาว่าใครอยู่กลุ่มไหน แล้วผมสงสัยไปกว่านั้นอีกก็คือว่ามันมีสวที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยผู้สมัครเนี่ยใส่สีเขียว2 คน ก็เลยไม่รู้ว่าคนที่ใส่สีเขียวเท่านั้นหรือเปล่าที่ได้เป็นสว อืม ปีแล้วอีกประเด็นหนึ่งครับที่ผมเคยจะพูดเสมอเลยเขาเรียกว่าใบเสร็จทางการเมือง คือในวันนั้นใน300 คนเนี่ยท่านเองเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าถ้าท่านยิ่งชีพนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการของโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายเนี่ยถ้าท่านจัดงานนี้เนี่ยท่านช่วยชี้แจงด้วยครับว่า300 คนมีใครร่วมบ้าง แล้วใครกันบ้างที่ใส่สีฟ้าสีขาวและสีเขียว อย่างนี้ครับ ทีมงานก็ทำการบ้านมา คุณผู้ชมครับ สงสัยเรื่องคนใส่ wristband ใช่ไหมครับสีของ wristband คุณผู้ชมครับ ในห้องจูปิเตอร์ที่เมืองทองใช่ไหมฮะ ครับ ใส่ wristband แล้วได้เป็นสวหรือ อันนี้คือคำถามของท่านหรือเปล่า ใช่ ตั้งข้อสงสัยเฉยๆนะฮะ ตั้งข้อสงสัยครับ โอเค wristband 3 สี สีขาว สีเขียว สีฟ้า เรามีภาพหน้าห้องแบบนี้ เอาละไปดูกันหน่อย มีการตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันมีสว2 ท่าน เท่าที่เรามีภาพใช่ไหมทีมงาน 2 ท่านที่ใส่ wristband สีเขียวในวันงาน 25 มิถุนายน ซึ่งวันที่ 25 มิถุนายนยังไม่ได้เป็นสวนะครับ ยังไม่ได้เป็นสวนะครับ มี wristband สีเขียวอยู่ ครับ นี่ ชนนัดใช่ไหมครับ แล้วก็นี่โทษนะฮะ คุณเทวฤทธิ์มณีฉายได้เป็น สว สวไงครับ แต่คุณชนนัดใส่ริบแบนสีเขียวเขาไม่ได้เป็นสวใช่ไหมเขาไม่ได้เป็นไง อ่ะ แต่คุณเทวฤทธิ์มณีฉาย ครา ได้ วนี้ เป็น คราวนี้ ส ผม ว คราวนี้ผมเชื่อว่าในสีเขียวเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คุณเทวฤทธิ์แค่ผมอาจจะมีหลายท่าน อาจจะมีหลายท่านที่เป็นสวด้วยกันใส่สีอะไร ผมก็อยากแค่ไม่เห็นจะยากเลยครับไอรอก็แค่มาชี้แจงว่า 300 คนที่เข้าประชุมวันนั้นมีอะไร ถูกไหมฮะไม่ได้ยากเลย เพราะคุณมีข้อมูลอยู่แล้ว คุณตรวจสอบผม คุณกล่าวอ้างในสิ่งที่คุณทำ และอีกท่านหนึ่งก็คือท่านนี้ครับ ใส่สีอะไรครับ อันนี้ต้องขอบคุณสำนักข่าว The Reporters นะฮะเพราะทีมงานผมพยายามจะหาภาพจากทุกที่แล้วนะครับ ปรากฏมีแหล่งอื่นไม่มีนะ มีแค่แหล่งนี้แหล่งเดียวนะฮะที่เราหาเจอณตอนนี้นะฮะก็คือบุคคลในภาพนี้ก็คืออาจารย์นันทวโรพาสที่มานั่งอยู่ในรายการ ใส่สีเขียว ก่อนหน้านี้ใส่สีเขียววันนั้นป่ะยกมือเนี่ยอันเนี้ยสีเขียว ใส่สีเขียว ใช่หรือไม่คุณผู้ชมช่วยกันสังเกตให้ผมหน่อย นั่นหมายความว่ามี2 คนที่ใส่ wristband สีเขียวแล้วได้เป็นสวในปัจจุบัน แล้วผมก็เลยสงสัยว่าแล้วที่เข้าร่วมในนั้นน่ะที่ได้เป็นสวใส่สีเขียวไหม เพราะว่าในเนี้ยใน3 คน2 คนเป็นสีเขียวแล้ว แล้วมันยังไงครับ แต่ก็มีคนใส่สีเขียว ก็แสดงว่าอะไรครับ ก็แสดงว่าที่แบ่งแยกเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะมีคนหนึ่งเป็นโหวตเตอร์หรือเปล่า อีกคนหนึ่ง นี่คือตั้งข้อสังเกตใช่ไหม ตั้งข้อสังเกตเพราะอะไรครับ ครับ เพราะว่าไม่ต้องไปเช็คอะไรมาก ที่ผมเรียกว่าใบเสร็จทางการเมืองคือ คุณไปเช็คผู้ช่วยครับ ผู้เชี่ยวผู้ช
ผู้ชำนาญการของวุฒิสภาครับเขาจะมีรายชื่อมาทั้งหมดเลย หลายท่านตั้งอดีตผู้สมัครมาเป็นผู้ช่วยผู้ชำแต่ผมต้องบอกวันนี้นะครับไม่ผิด แต่ผมแค่อยากให้กกตเนี่ยลองสืบเสาะสอบถามบ้างจากที่แบบอย่างเงี้ยมันมีภาพมีปรากฏอย่างที่ขึ้นจอทีวีอย่างเงี้ยทำไมท่านไม่เรียกมาคุยบ้างล่ะมาเหมือนมาถามผมอะว่าเฮ้ยคุณกล่าวหาผม อันนี้คุณก็เรียกมาถามสิว่ามีการตกลงอะไรกันไว้เปล่า ว่าถ้าผมได้แล้วก็ผมจะให้คุณมาเป็นผู้ช่วย หรือว่าคุณจะเป็นผู้ช่วยผู้ชำของผม เพราะพวกนี้มีเงินนะครับ เงินเดือนผู้ช่วยเดือนละ15,000นะครับ1 ปีก็180,000นะครับ2 ปีก็360,000นะครับพี่ทินอันนี้เรียกว่าผมเรียกว่าใบเสร็จทางการเมือง อันนี้คือสิ่งที่ผมแค่ตั้งข้อสังเกต ผมไม่ได้บอกว่าคนที่ตั้งผู้เชี่ยวผู้ชำที่เป็นอดีตผู้สมัครแล้วเป็นนะ ผมแค่บอกว่าทำไมกกตไม่แฟร์ไงคุณแล้วอย่างคุณยิ่งชีพที่เป็นไอรอเนี่ยมากล่าวหาผมถามไปหลายรอบแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะมาเปิดรายชื่อ300 คนให้ผมดู แล้วผมก็ถามว่าแต่ละคนใส่สีอะไร ก็เปิดมาสิครับกลัวอะไรครับ ท่านสวท่านไม่ได้ใช้ทฤษฎี Texas Sharpshooter Fallacy ใช่ไหมฮะ ผมใช้หลักข้อเท็จจริง นี่ผมมาพูดทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้มีอะไรที่แบบ Texas เนี่ย ผมไม่ได้มีอะไรที่มโนเลยนะ ผมเอาจากสิ่งที่คุณโพสต์เลย โอเค แล้วเดี๋ยวผมย้อนนิดนึงนะคุณทีม ฮะ ในคำถามเนี่ยมันผูกอะไรกับบิสแบนหรือเปล่าด้วย อันนี้เป็นคำถามไงถูกต้อง เพ ไหม ราะอะไรครับ เพราะว่าผมไปเช็คมาเนี่ยมันหลายคนเนี่ยตอบว่าคำว่าไม่เห็นด้วยกับเห็นด้วยแก้ไขมาตรา1 2เนี่ยมันใส่สีนี้ไง มีหลักฐานนะฮะ ไม่ผมไปดูในเว็บดิคุณไปดูในเว็บเอาดิ คุณผู้ชมอาจารย์ คุณไปดูในเว็บผมไม่บอกว่าใคร อาจารย์ก็ ผมว่า นิดเดียว เอาแฟร์ๆที่สุดนะค ครั รับบ ไม่ว่าจะเป็นสวสีน้ำเงินสีส้มสีเขียวสีแดงสีขาว มันก็พวกกันหมดนั่นแหละเพราะว่า เอา รัฐธรรมนูญออกแบบมาแบบนั้น คุณจะต้องจับกลุ่มคุณจะต้องคุยกัน คุณจะต้องอะไรมันก็พวกกันหมดนั่นแหละ แต่โกงก็คือเส้นเงิน โกงก็คือเส้นเงิน เพราะฉะนั้นจะใส่ wristband สีอะไร หรือว่าจะใส่เสื้อสีอะไรมาเป็นทีม มันก็ออกแบบเขาออกแบบมาเป็นอย่างนั้นรัฐธรรมนูญออกแบบมาเป็นอย่างนั้นให้มาคุยกัน สามารถคุยกันได้ ให้มันกันเพราะคุณต้องโหวตกันเอง ประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะโหวตผมไม่ได้โหวตคุณได้โหวตสวไหม ไม่ได้โหวต ไม่ได้โหวตมีใครได้โหวตสวไหมทางบ้าน ไม่มี ไม่มีใครได้โหวตมันสร้างมาอย่างนี้ คนสมัครไปก็ต้องหัวกันจับเขา มันถึงต้องคุยกัน แต่ประเด็นก็คืออา เส้นเงิน นั่นคือการโกง